มีอาการในขอเข้าไปนิดนึงนะคะครับ โรคโควิดนะคะมันจะเกิดขึ้นในระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะเลยนะคะ สูดลมหายใจลึกๆเข้าลมหายใจครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ถามไหม หมุน5 รอบยัง ฮะตั้งแต่ผมกับภรรยามีอาการไอ ลึกอะ แล้วก็เป็นไข้ เราสองคนก็กลัวว่าอาจจะติดโควิด ซึ่งในยุคนี้ถ้าใครมีอาการแบบนี้ก็ต้องคิดถึงโควิดไว้ก่อนแหละครับ แต่ปรากฏว่าผลตรวจก็ปกติดี จนกระทั่งเราวางผลตรวจทิ้งไว้ แล้วกลับมาเช็คอีกทีไหนตรงไหนนะ เห็นปะไม่ได้ดูเลยว่าของใคร ถ้ามันอ่อนๆอาจจะบวกกว่าและเพื่อความมั่นใจ เราเลยไปโรงพยาบาล เพื่อไปลองตรวจโควิดแบบ RT-PCR และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับ วันที่ผมและภรรยาติดโควิดต้อนรับปี 2022 เลยทีเดียว เป็นสามีภรรยากันเนาะ ใช่ค่ะ โอเค พี่ได้รับแจ้งมาก็เดี๋ยวเราไปกักตัวเป็นฮอสพิทอลนะคะ อันนี้สะดวกเดินทางไปเองไหมคะ หรือว่าจะไปเอ่ย อ๋อ เดินทางไปเองได้ค่ะ ขับรถไป เดินทางไปเองนะคะ ค่ะ ห้องน่าจะได้ช่วงแบบว่าเย็นๆค่ำๆเองกันนะคะ ตอนนี้จะเคลียร์ห้องไข้อยู่นะคะ อันนี้คนไข้มีประกัน เดี๋ยวพี่จะมีทีมที่คุยเรื่องของประกันนะคะ โทรหาตัวเองก่อนนะคะ ที่จริงโรงพยาบาลที่เราไปตรวจโควิดไม่มีห้องว่างเลยครับ แต่ก็ยังโชคดีที่เราได้โอนไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่มีห้องว่างอยู่ ครับเชิญครับที่ไปรับผล แต่ความพิเศษคือที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลครับ ที่นี่คือโรงแรม และเรากำลังมากักตัวในที่ที่เรียกกันว่า Hospital ครับและเรื่องราวต่อจากนี้คือชีวิตของผมและภรรยา กับการอยู่กับเชื้อโควิด -19 ที่โรงแรมนี้เป็นเวลา 11 วัน 10 คืนครับ แจ้งคนที่4 ทุ่มถึง6 โมง และนี่คือห้องที่เราจะต้องอยู่ด้วยกัน 11 วัน 10 คืน ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวเลย เพราะว่ามีอ่างอาบน้ำด้วย อะไร และที่สำคัญวิวดีมากครับ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา และนี่คือสิ่งที่เราได้ในคืนแรกที่นี่ครับ นี่คืออะไรอ่ะสบู่ แ
ที่จริงข้อดีของการมานอนฮอสพิทอลที่นี่นอกจากจะเห็นวิวแม่น้ำสวยๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ดี นั่นก็คืออาหารที่มารออยู่หน้าห้องทุกมื้อเลยทั้งมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นแถมมีของว่างช่วงบ่ายๆด้วยซึ่งก็ดีครับเพราะถ้าไม่สบายแบบนี้แล้วต้องอยู่บ้านคงทำกับข้าวเองไม่ไหวแน่ๆที่สำคัญอาหารที่นี่อร่อยครับและทั้งที่ท้องผมจะยังไม่ทันย่อยของว่างเมื่อช่วงบ่ายมื้อเย็นก็มารออยู่หน้าห้องแหละแต่ละมื้อดูไม่เหมือนอาหารคนป่วยเลยสักนิดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันอร่อยครับโอเคอาหารเช้าวันนี้เริ่มดูเหมือนอาหารคนป่วยแล้วครับโจ๊กหมูสับไข่ต้มซึ่งก็ถือว่าเป็นโจ๊กที่อร่อยเลยทีเดียวเพราะปกติผมไม่ชอบกินโจ๊กและเพื่อเป็นการตอกย้ำเรื่องของกินที่สะดวกสบายที่นี่เพื่อนผมคนหนึ่งพอรู้ว่าผมและภรรยาป่วยก็ซื้อของมาฝากฝากชนิดที่เรียกว่ากินทั้งเดือนก็ไม่หมดมีทั้งบราวนี่ทำเองข้าวตังหน้าหมูหยองบับเบิ้ลบาร์ก็มีราเมนมาม่าคัตตันบัตแล้วก็ขนมเยอะเลยครับที่จริงผมฝากซื้อแค่โค้กซีโร่กับเบียร์ 0% แค่นั้นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณถิงๆมากที่ซื้อขนมมาฝากและแล้วในช่วงเย็นสิ่งที่ผมและภรรยารออยู่ก็มาถึงครับใช่ครับเอ็กซเรย์ครับเดี๋ยวสลับบัตรคิวกันนะคะด้านหน้าได้เลยค่ะสุดลมหายใจลึกๆเข้าลมหายใจครับร้อยครับโชคดีที่ผลเอ็กซเรย์ปอดของผมและภรรยาเป็นปกติดีครับซึ่งสำหรับผมแล้วการติดโควิดในปี 2022 แบบนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเท่าไหร่ถ้าปอดยังปกติและพอได้รู้ว่าผลเอ็กซเรย์ปอดเป็นปกติแบบนี้ผมก็รู้สึกแข็งแรงขึ้นมาทันทีก็ต้องออกกำลังกายซะหน่อยแหละครับกินข้าว4 มื้อทุกวันแบบนี้อ้วนแย่อร่อยไหม อันนี้อร่อยมากมันเป็นปลา เราครับใช่ครับและในตอนค่ำของวันนี้เองเราก็ได้รับของอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอ๋อได้เลยครับได้เลยครับขอบคุณครับมันคือยาฟาวิพิลาเวียครับให้หยุด
ยาพวกฟ้าทลายโจรสมุนไพรทุกอย่างกินได้แค่ ครั วิ บ ตามินซีอย่างเดียว อียาที่มีอยู่แล้วแก้องค์ได้ก็หยุดเลยไหมคะ ถ้าไม่มีอาการแนะนำไม่ให้ทานไอ้พวกยาตามอาการจริงๆแล้วยาฟาวิพิลาเวียถ้ากินระยะยาว วันเดียวกันไหม ต่อตับต่อไตหมอเขาถึงไม่แนะนำให้กินพวกฟ้าทลายโจรเพราะฟ้าทลายโจรก็มีผลต่อตับต่อไตในระยะยาวเหมือนกัน แต่ดีสุดก็คือหยุดให้หมด ยกเว้นวิตามินซีโอเค วิตามิน ใช่ไหม ซี ครับ ทานได้ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆให้มันขับออกให้ฉี่ อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ และนี่ก็คือยาฟาวิพิลาเวีย ยาต้านไวรัสที่หลายสำนักเชื่อว่าอาจช่วยรักษาโควิดได้ จริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราก็ได้มาเรียบร้อย ยามีทั้งหมด3แผง แผงแรกกินครั้งละ9 เม็ด ส่วนแผงที่เหลือกินครั้งละ4 เม็ด แต่ละครั้งกินห่างกัน12 ชั่วโมง ผลิตจากอินเดีย และหลังจากที่ได้กินยาฟาวิพิลาเวียเข้าไป บวกกับผลเอ็กซเรย์ปอดที่เป็นปกติ ผมกับภรรยาก็เริ่มรู้สึกแข็งแรงขึ้นไปโดยปริยาย แต่แล้วผมก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ผมเริ่มไม่ได้กลิ่นครับ และยาฟาวิพิลาเวียที่กิน ก็เริ่มเข้าแผงที่ โอเค 4 เม็ดปะ 2 และผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นอกจากจะเริ่มไม่ได้กลิ่นอะไรแล้วเนี่ย ผมกับภรรยาก็เริ่มมีอาการมึนหัวแปลกๆ แบบหาสาเหตุไม่ได้ ภรรยาผมถึงขั้นรู้สึกหายใจไม่สะดวกเลยทีเดียว พยาบาลหรือเปล่าคะ ห้อง1233นะคะ จะสอบถามนิดนึงพอดีว่ารู้สึกแบบแน่นหน้าอกแบบเหมือนหายใจไม่ค่อยออกอะคืออันนี้มันเป็นอาการปกติหรือเปล่าอะคะ มีอาการนี้ขอเข้าไปนิดนึงนะคะ ครับ มันเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะมันเห หา นื่ ย อย ใจได้แค่นี้มันก็เลย เหมือนหายใจได้แค่นี้ใช่ไหมตัวใช้เอ็กซเรย์ครั้งที่1แล้วผลเอ็กซเรย์อะค่ะปกติ ตอนนี้กินยาฟาวิเม็ดเริ่มเม็ดที่เท่าไหร่แล้วคะ เม็ดที่กินแบบ 4 เม็ดครั้งที่ 2 ครับ อ๋อคือวันที่2เนาะซึ่งกินไปตอน ตอน 11 โมงวันนี้ครับ 11 โมงใช่ไหมคะปกติขึ้นปกติหมดเลย เดี๋ยวพยาบาลจะอธิบายการปฏิบัติตัวให้นะ ครั คะ บ โรคโควิดนะคะจะเกิดขึ้นที่ปอด มันจะเกิดขึ้นในระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะเลยนะคะ ครับ ตอนเช้าอะค่ะแนะนำเลยตื่นตอนเช้าอะค่ะ ให้ออกกำลังกายกระโดดตบทำมืออย่างนี้ก็ได้ค่ะฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกอะค่ะ ให้ปอดมันขยาย เวลานอนให้นอนตะแคงซ้ายหรือว่าขวาหัดนอนตะคว่ำหน้านะคะปอดจะได้ขยายตัวได้เต็มที่นะคะ ให้ความหน้านอนความหน้าน อน ครับ คว่ำหน้าฝึกหัดนอนคว่ำหน้า อาจจะแบบว่าวันหนึ่งนอนคว่ำหน้าสักประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ไม่แบบว่าคว่ำมากจนเกินไปแบบจนหายใจไม่ออกนะฝึกลมหายใจเข้าออกลึกๆห้ามนอนจมนะคะโรคเนี้ย พอเราเป็นแล้วเราจะรู้สึกวิตกกังวลมาก เราจะแพนิคทุกอย่างเลย แล้วก็เข้ามาค่ะเกิดแง้มๆได้ เพราะบางทีเราอยู่แอร์24 ชั่วโมงอะค่ะ มันจะมีอาการติดปัดแพ้แอร์นะคะ อยู่ในห้อง2 คนแมสไม่ต้องใส่ก็ได้ ยาฟาวิอะค่ะ พอเวลาเราทานไปแล้วอะมันจะมีอาการที่แบบเบื่ออาหาร ไม่อยากกินอาหารเลย พอร่างกายเราอะค่ะอ่อนแอ มันจะทำให้เชื้อเนี้ยค่ะ แข็งแรงมากขึ้น ร่างกายเราก็จะต้านเชื้อไม่ได้ ถ้าเราไม่ทานอาหารที่เพียงพอนะคะ ถ้ากินอาหารไม่ได้เลยอะค่ะ สั่งมาข้างนอกก็ได้ค่ะ ที่เป็นของโรงแรมอาจจะเบื่อก็เป็นข้างนอกก็ได้ เอาอาหารตรงนี้นี่ที่ได้มาเป็นของโรงแรมหรือเปล่า เป็น นะค ข รับ องโรงแรมค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเมนูเซตอาหารที่บวกกับค่าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ถูกปาก
รือว่าอยากจะกินสเต็กกินอะไรเนี่ยก็กินได้นะ โอเคครับครับ ขอบคุณมากครับ นี่วันที่13ว่ะเอ็กซเรย์วันนี้ โอเค วันนี้ผมและภรรยามีคิวเอ็กซเรย์ปอดครั้งที่ 2 ครับ ซึ่งถือเป็นรอบสุดท้ายแล้วของการเอ็กซเรย์ที่นี่ ถือกระดาษไปรถคันใหญ่เลยครับ ขึ้นได้เลยไหมครับ ขึ้นได้เลยครับผมโอเคเอากลับบ้านครับหน้าอกที่แผ่นสีขาวครับครับย่อเข่าลงสูดลมหายใจลึกๆการใจและนิ่งเรียบร้อยครับเสร็จแล้วขอบคุณครับ โชคดีที่ผลก็ยังออกมาปกติดีครับ แล้ววันนี้เราก็ได้กินยาฟาวิพิลาเวียมาจนเหลือแค่4 เม็ดสุดท้าย ถึงแม้เรา2 คนยังรู้สึกมึนหัว สภาพร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อย แต่เราก็กินยาหมดจนได้ครับ แล้วก็เหมือนที่คุณพยาบาลบอก เราพยายามกินข้าวให้ครบทุกมื้อครับ โชคดีมากที่มื้อกลางวันวันนี้เป็นผัดบะหมี่ซึ่งเป็นของโปรดของผมเลย ไม่ผิดหวังจริงๆ อร่อยครับ นี่ขนาดไม่ได้กลิ่นนะเนี่ย โดนมาก วันที่ 9 ผมขอฉลองวันก่อนกลับบ้าน ด้วยการกินสิ่งนี้ที่เพื่อนผมซื้อมาฝากเมื่อวันก่อน บอกไม่ถูกว่ามันรสชาติยังไงเหมือนกัน เพราะว่าไม่ค่อยได้กลิ่น แต่แค่ได้กินอะไรแบบนี้ ก็รู้สึกเหมือนกำลังได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างแล้วครับ และนี่ก็คือบับเบิ้ลบาร์ที่เพื่อนผมซื้อมาฝากเหมือนกัน ผมกะจะเอาไว้ใช้วันก่อนกลับนี่แหละ และแล้วเราก็มาถึงวันที่ 10 ครับ อาการมึนหัวที่ยังไม่หายดี บวกกับความเบื่อจากการที่ต้องอยู่ในห้องนานๆทำให้ผมรู้สึกดีใจเหมือนกัน ที่วันนี้มาถึงสักที ไปแล้วนะ บอกตามตรงว่ามันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากครับ กับการได้ออกมาข้างนอกอีกครั้งแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าระยะเวลาแค่10 วันที่ถูกขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม จะทำให้เรารู้สึกไม่เคยชินกับโลกภายนอกมากขนาดนี้ และสิ่งที่เรา2 คนคิดถึงมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับจำเราได้ไหมเนี่ยโอ้ยถึงไว้ยคิดถึงจังเลยอ่ะ
และที่คิดถึงรองลงมาจากพวกแมว ก็คงเป็นชีวิตธรรมดาที่บ้านนี่แหละครับ ถึงจะไม่สบายเท่านอนเฉยๆอยู่โรงแรม แต่การได้กลับบ้านอีกครั้งมันช่างดีเหลือเกินครับ และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการติดโควิดครั้งนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงครบถ้วน โชคดีแค่ไหนแล้วที่คนที่เรารักก็ยังแข็งแรงดีเหมือนกัน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้ทำประกันสุขภาพไว้ล่วงหน้า เพราะถ้าผมไม่มีมัน ผมคงกังวลมาก กังวลว่าเงินที่ผมหามาด้วยความยากลำบากในช่วงโควิดแบบนี้ จะไม่พอไปจ่ายค่ารักษาตัวเองตอนที่ป่วยแบบนี้ นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องความสะดวกสบาย และเงินชดเชยรายวันที่จะได้ระหว่างที่เราไม่ได้ทำงาน และนี่คือห้องของเพื่อนผมอีกคนครับ เธอติดโควิดในช่วงใกล้เคียงกัน ได้มากักตัวที่โรงแรมเดียวกัน แล้วขอเขาเปลี่ยนห้องทันไหม และเธอก็ทำประกันสุขภาพแบบเดียวกับผมและภรรยาเลยครับ ดูงี้เช็คอินช้าหน่อยก็ดี เผื่อจะมีห้องใหญ่ว่างแบบนี้ อ๋อ วิวฝั่งนี้ด้วย แต่ไม่ว่าคุณจะมีประกันหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมีเงินน้อยหรือเงินมาก การไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐที่สุดอยู่ดี ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าได้ต้องป่วยเลย แล้วเจอกันครับ 진작부터 뵙고 싶었는데.